สวีเดนพาแซบนะครับวันนี้เราได้เมนูอันนี้มานะครับทุกคนตำโลมิตทะเลนะคะมีปลาแซลมอนหมึกกุ้งนะคะทุกคนเราไม่รู้จะพูดยังไงเนาะแล้วก็ตำเป็นโลมิตปลาทะเลโลมิตทะเลเนาะตำเอาดีกว่านะเพราะเราตำไปก่อนเนาะมีปลาแซลมอนมูรูดกุ้งนะคะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนพี่น้องเพื่อนๆ FC ของพี่ตานะคะคนใดผ่านไปผ่านมาก็ไปชมของพี่ตาด้วยนะคะคลิปพี่ตาก็พี่ตาสวีเดนพาแซบนี่แหละค่ะทุกคนจ๋าวันนี้ก็อาหารเราก็อะไรแค่นี้เนาะแต่ผักแล้วก็ไม่ค่อยมีผักอะไรหรอกทุกคนเพราะว่ามันยังช่วงหน้าหนาวเนาะผักไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยมาด้วยเนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะช่วงนี้เนาะเราก็จัดเต็มเลยค่ะทั้งหัวทั้งหางกินกลางตลอดตัวนะคะทุกคนสวยไหมคะแต่แสงไฟไม่พอเนาะพี่ตาขอแวบเจอแล้วค่ะสวยคือเก่ามาแล้วค่ะทุกคนมีกุ้งเนาะกุ้งกับปลาหมึกปลาไซลมอนเนาะหมึกกระดองนะคะทุกคนจ๋านี่ค่ะกินแล้วนะคะ2 นาทีผ่านไปไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยกินดีกว่าเนาะพี่หยกค่ะอืมพี่ต่อต้องเปลี่ยนไฟใหม่นะก็มืดวันนี้มา3 สีนะบนหัวสีทองสีเงินสีชมพูจะพูดเดี๋ยววันเย็นไม่รู้นะก็ออกสีทองหน่อยๆเนาะอร่อยทุกคนหมึกกระดองประมาณ1.5 กิโลทั้งน้ำหนักด้วยค่ะจานไม่ได้ตั้งนะคะอืม
อร่อยค่ะทุกคนฝากติดตามพี่ตาด้วยนะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตาด้วยนะคะเขียนคอมเมนต์ให้ด้วยก็ได้นะคะทุกคนอืมอร่อยมันมืดเนาะถ้ากินไม่หมดอย่าว่ากันนะทุกคนเพราะมันเยอะมากเลยที่ใส่เสื้ออืม
อร่อยทุกคนน้ำแห้งมาแล้วแล้วก็ใส่น้ำเยอะแล้วนะตอนเราตำทะเลอืมใช้มือแล้วกินไม่หมดทุกคนปลาลักเยอะไปพี่ตาลืมแบ่งออกอร่อยแสงไม่พอหน้าดำพี่น้องเจ้าขาคลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนพี่ตาไซบีเรียนพาแซบค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากติดตามพี่ตาด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ